ลาฮอร์เมืองหลวงของแคว้นปัญจาบในประเทศปากีสถานตั้งอยู่บนทำเลที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ทำให้เมืองนี้มีประวัติศาสตร์ความเป็นมานับย้อนไปได้ไกลกว่า 1,000 ปีเคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรกัสมีที่นับถือศาสนาฮินดูก่อนที่จะกลายเป็นดินแดนของชาวมุสลิมเมื่อมนุษย์แห่งราชวงศ์กัสนีสุลต่านที่ทรงอิทธิพลที่สุดพระองค์หนึ่งแห่งโลกมุสลิมจากอัฟกานิสถานเข้ายึดครองในช่วงปลายศตวรรษที่ 10ต่อมาลาฮอร์ก็กลายเป็นเมืองที่กษัตริย์ในราชวงศ์โมกุลหลายพระองค์โปรดปรานและเป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิอีกกว่า 10 ปีในช่วงศตวรรษที่ 16 คลิปนี้อับดุลเฮทูบจะพาท่องไปในลาฮอร์เพื่อย้อนรอยประวัติศาสตร์ของเมืองนี้ผ่าน 6 สถานที่สำคัญที่น่าสนใจไปติดตามกันครับ 1. ป้อมและพระราชวังเมืองลาฮอร์ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเมืองสร้างขึ้นริมฝั่งแม่น้ำราวีแม่น้ำสายสำคัญในภูมิภาคตามธรรมเนียมการสร้างพระราชวังในดินแดนแถบนี้แต่ปัจจุบันเกิดการเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์ทำให้เส้นทางน้ำไหลขยับออกไปจากตำแหน่งเดิมพื้นที่บริเวณนี้เคยเป็นที่ประทับของผู้ปกครองเก่าแก่มาช้านานก่อนการมาถึงของราชวงศ์โมกุลทว่าสถาปัตยกรรมต่างๆที่เห็นอยู่ในปัจจุบันล้วนทยอยสร้างขึ้นในสมัยที่ราชวงศ์โมกุลเข้ามาปกครองตั้งแต่กษัตริย์องค์ที่ 3 ไปจนถึงองค์ที่ 6 ในราชวงศ์เริ่มตั้งแต่พระเจ้าอักบาพระเจ้าชาฮันกีพระเจ้าชาจาฮานและพระเจ้าออรังเซบหลังกำแพงที่สูงใหญ่และแข็งแกร่งมีประตูสำคัญ2แห่งของพระราชวังและป้อมปราการคือประตูอาลามกิรีซึ่งเป็นประตูทางเข้าออกหลักที่มีขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกน่าเกรงขามหนักแน่นและมั่นคงสัตว์พาหนะสำคัญอย่างช้างสามารถเดินผ่านซุ้มประตูนี้ได้ส่วนประตูชาเบิร์ชประดับตกแต่งด้วยกระเบื้องเคลือบสีอย่างงดงามเป็นประตูส่วนพระองค์ของกษัตริย์ภายในยังประกอบไปด้วยท้องพระโรงสำหรับว่าราชการที่ส่วนใหญ่เป็นอาคารเปิดโล่งที่มีเสารองรับเป็นจำนวนมากนิยมใช้หินทรายแดงเป็นองค์ประกอบหลัก 2. พระราชวังกระจกภายในพื้นที่เดียวกันกับป้อมและพระราชวังเมื่อเดินผ่านซุ้มประตูชาเบิร์ดเข้ามาจะพบกับกลุ่มอาคารหรือพระตำหนักที่เป็นส่วนหนึ่งของเขตพระราชฐานอันเป็นที่เลื่องลือถึงความงดงามนั่นคือพระราชวังกระจกที่สร้างขึ้นโดยกษัตริย์ชาจาฮานเพื่อให้เป็นที่ประทับของพระมเหสีมุมตัสมาฮานซึ่งหลายคนอาจจะคุ้นเคยกันดีถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์โดยทรงสร้างทัชมาฮานอนุสรณ์สถานแห่งความรักระดับโลกให้กับพระมเหสีองค์เดียวกันนี้ที่เมืองอากราในอินเดียส่วนที่ลาฮอร์ก็มีพระราชวังกระจกแห่งนี้ที่ประดับตกแต่งด้วยกระจกเป็นส่วนใหญ่รวมไปถึงการเขียนลวดลายจิตรกรรมฝาผนังและการฝังหินสีโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาคารนอลักคาที่มีหลังคาโค้งได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะอิสลามในแคว้นเบงกอลซึ่งเป็นพระราชนิยมที่ปรากฏขึ้นเป็นครั้งแรกในราชวงศ์โมกุลในรัชสมัยของพระเจ้าชาจาฮาน 3. พระราชอุทยานชาลิมาคำว่าชาลิมามีความหมายถึงสิ่งที่สวยงามพระราชอุทยานแห่งนี้จึงสื่อถึงการเป็นสถานที่แห่งความรักความสุขและแสงจันทร์คล้ายกับการจำลองสวนสวรรค์ตามความเชื่อที่ปรากฏในคัมภีร์อัลกุรอานพระเจ้าชาฮันกีได้เริ่มสร้างพระราชอุทยานชาลิมาขึ้นครั้งแรกที่เมืองศรีนาคาในแคว้นจัมมูแคชเมียร์ตั้งแต่ครั้งยังเป็นเจ้าชายก่อนจะมาสร้างอุทยานในชื่อเดียวกันเพิ่มเติมอีก2เมืองสำคัญก็คือลาฮอร์และเดลีพระราชอุทยานชาลิมาในเมืองลาฮอร์แบ่งการจัดสรรพื้นที่ออกเป็น3ระดับคือสวนแห่งความรื่นรมย์สวนแห่งชีวิตและสวนแห่งความอุดมสมบูรณ์ตั้งอยู่บนพื้นที่ลาดชันเพื่อให้เกิดแรงดันน้ำและน้ำพุภายในสวนรวมไปถึงการสร้างที่ประทับซึ่งนับเป็นการจัดสรรและวางองค์ประกอบทางภูมิสถาปัตย์บนพื้นที่ได้อย่างลงตัว 4. มัสยิดวาซีคานนี่เป็นมัสยิดที่เป็นตัวแทนของสกุลช่างเมืองลาฮอร์ได้เป็นอย่างดีโดดเด่นและมีชื่อเสียงด้านการประดับตกแต่งที่งดงามทั้งด้านนอกและภายในสร้างโดยวาซีคานผู้สำเร็จราชการของแคว้นปัญจาบในรัชสมัยของพระเจ้าชาจาฮานความน่าสนใจของมัสยิดด้านนอกอยู่ตรงที่มีหอคอยตั้งอยู่ที่มุมทั้ง4ของลานด้านหน้าและมีโดม5โดมเรียงกันซึ่งนับเป็นต้นแบบของงานช่างที่ปรากฏเฉพาะที่เมืองลาฮอร์เท่านั้นไม่เป็นที่นิยมในเมืองอื่นๆในยุคสมัยเดียวกันรวมไปถึงการใช้กระเบื้องเคลือบในการตกแต่งบนผนังอาคารด้านนอกและด้านในซึ่งได้รับอิทธิพลจากศิลปะเปอร์เซียและอุซเบกิสถานอย่างชัดเจนทั้งการเขียนตัวอักษรเป็นลวดลายต่างๆและลายพันธุ์พฤกษา
ส่วนการใช้มูการนัสหรือโครงสร้างขนาดเล็กซ้อนกันบริเวณซุ้มโค้งที่มีลักษณะคล้ายกับรังผึ้งซึ่งแม้จะเป็นรูปแบบของงานที่พบได้ทั่วไปในสถาปัตยกรรมมุสลิมแต่ที่มัสยิดวาซีคานนี้มีการออกแบบขึ้นมาใหม่ให้มีลักษณะเฉพาะของราชวงศ์โมกุลและอินเดียเท่านั้น 5. มัสยิดบัตซาฮีในอดีตเมื่อครั้งที่สร้างเสร็จที่นี่เป็นมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในเมืองลาฮอร์และปัจจุบันยังได้รับการยกย่องว่าเป็นอีกหนึ่งมัสยิดอันยิ่งใหญ่ที่เป็นตัวแทนของศิลปะแบบโมกุลสร้างด้วยหินทรายสีแดงประดับตกแต่งด้วยหินอ่อนสร้างขึ้นในปี 1679 โดยพระเจ้าออรังเซบด้านหน้าเป็นซุ้มประตูขนาดใหญ่ตรงกลางขนาบข้างด้วยซุ้มขนาดเล็กข้างละ5ซุ้มด้านบนเป็นโดมหินอ่อนขนาดใหญ่3โดมทั้งหมดเป็นทรงสมมาตรตามแบบฉบับของศิลปะอินเดียแห่งราชวงศ์โมกุลแม้เขาโครงโดยรวมของมัสยิดบัตซาฮีนี้จะดูคล้ายกับมัสยิดจามาในเมืองเดลีแต่สถาปนิกได้ขยายผังมัสยิดเดิมให้มีขนาดใหญ่ขึ้นสามารถจุผู้คนที่มาประกอบศาสนกิจได้พร้อมกันถึง 100,000 คนทั้งยังปรับแต่งรายละเอียดที่มีทั้งการลดทอนและเพิ่มเติมทั้งในส่วนของอาคารด้านหน้าโดมขนาดใหญ่และหอคอยให้มีความงดงามมากขึ้นเสริมด้วยการตกแต่งภายในที่เริ่มแสดงให้เห็นถึงการได้รับอิทธิพลจากตะวันตกในสถาปัตยกรรมโมกุลสุสานของพระเจ้าชาฮันกีสุสานที่ใช้เวลาก่อสร้างนานถึง10 ปีตั้งอยู่ในสวนฝั่งตรงกันข้ามกับตัวเมืองลาฮอร์โดยมีแม่น้ำราวีกั้นกลางด้วยพระราชประสงค์ของพระเจ้าชาฮันกีที่ต้องการให้ฝังศพในสถานที่โล่งและเต็มไปด้วยความสุขตามอย่างสุสานของบรรพบุรุษคือกษัตริย์ในราชวงศ์โมกุลทั้ง3พระองค์ก่อนหน้าตัวอาคารของสุสานยังเป็นสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลจากเปอร์เซียเป็นหนึ่งในบรรดาสุสานรุ่นแรกๆที่มีการนำหอคอยซึ่งโดยทั่วไปแล้วมักปรากฏอยู่แต่เฉพาะในมัสยิดมาประดับไว้ในสุสานโดยที่ไม่มีอาคารใดๆอยู่ด้านบนตัวอาคารหลักหีบพระศพของพระเจ้าชาฮันกียังนับเป็นอีกหนึ่งโบราณวัตถุที่เป็นงานศิลปะชิ้นเอกแห่งราชวงศ์โมกุลสร้างด้วยหินอ่อนตกแต่งด้วยหินสีต่างๆเป็นลายพันพฤกษาและพระนาม99พระนามขององค์พระอัลเลาะห์ในพื้นที่ใกล้กันยังเป็นที่ตั้งของสุสานของอีกหนึ่งบุคคลสำคัญคืออาซิฟคานขุนนางคนสำคัญของพระเจ้าชาฮันกีที่ปัจจุบันตัวสุสานผังแปดเหลี่ยมคงเหลือเพียงเค้าโครงของความงดงามของอาคารซุ้มโค้งด้วยเพราะกระเบื้องเคลือบสีที่ตกแต่งเป็นลายพันพฤกษาอยู่เดิมถูกรื้อทำลายเพื่อนำไปใช้ประดับในอาคารที่สร้างขึ้นใหม่ในเมืองอมฤตสาในช่วงที่พระเจ้ารันชิตสิงห์แห่งอาณาจักรซิกเข้ามาปกครองลาฮอร์ราชวงศ์โมกุลค่อยๆเสื่อมอำนาจลงหลังรุ่งเรืองมานานกว่า300 ปีในช่วงปลายของราชวงศ์โมกุลเมืองลาฮอร์ที่เดิมที่เคยเป็นเมืองหลวงเมืองที่กษัตริย์เสด็จแปรพระราชฐานและเมืองหน้าด่านทางพรมแดนตะวันตกของอินเดียก็ไม่ได้รับความสนใจเหมือนในยุคแรกและยังถูกเปอร์เซียรุกรานหลายต่อหลายครั้งจนกระทั่งถูกอาณาจักรซิกเข้าครอบครองในที่สุดและลาฮอร์ก็ได้กลายมาเป็นเมืองหลวงของชาวซิกอยู่นานถึง50 ปีในศตวรรษที่19แล้วจึงค่อยตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษในเวลาต่อมาอับดุลไฮทูบขอขอบคุณข้อมูลที่นำมาจัดทำคลิปนี้เนื้อหาส่วนใหญ่มาจากบทความนำชมสถาปัตยกรรมสมัยราชวงศ์โมกุลที่เมืองลาฮอร์เขียนโดยเชษฐ์ติงสัญชลีจากดำรงวิชาการวารสารรวมบทความวิชาการคณะบรรณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรครับ